หลังจากทำงานมาหลายเดือนต้องเจอเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิตก็ได้ถึงช่วงเวลาที่เราต้องพักชาร์จพลังกันแล้วทริป 29 ธันวาคม 2566 ถึง 1 มกราคม 2567 ถือได้ว่าเป็นทริปที่มีความทรงจำดีๆ มากมาย มีความสุขทุกๆที่ที่ได้ไป